วัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับ MZS ค่ะโคบอทที่สามารถทำงานร่วมกับมนุษย์ได้ค่ะจะเห็นได้ว่าเมื่อเราอยู่ห่างจากเซ็นเซอร์แอเรียค่ะสปีดการทำงานของโคบอทจะอยู่ในระดับที่ปกติค่ะคือสปีดที่ค่อนข้างเร็วแต่เมื่อเราเข้าไปในพื้นที่ปุ๊บโคบอทจะทำงานค่อนข้างช้าค่ะเป็นโหมดที่สามารถทำงานร่วมกับมนุษย์ได้ค่ะและถ้าสมมุติว่าร่างกายของเราค่ะเกือบจะปะทะกับทางโรบอทก็จะหยุดการทำงานโดยอัตโนมัติค่ะแต่เมื่อเราเดินออกมาค่ะโคบอทก็จะทำงานด้วยสปีดปกติค่ะ